สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเรานะครับ Teshiro 101หลังจากในเอพิโซดแรกนะครับที่เรากลับรถที่บอสตันแล้วก็ตะเวนขับรถกิน lobster กันที่เมนพักที่เมน1 คืนตอนเช้าก็ขึ้นไปไปถ่ายรูปบน Table Rock หลังจากนั้นเราก็ลงมาแวะที่เมืองเล็กๆครับชื่อเมืองโคบรูกอยู่ในรัฐนิวแฮมป์เชียร์มีพรมแดนติดกับประเทศแคนาดาพอเราอิ่มท้องกันแล้วเนี่ยพวกเราก็ไปเที่ยวกันต่อเลยครับตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงเมืองโคบรูกซึ่งมาดู Beaver Brook Falls นะครับเป็นน้ำตกเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆกับตัวเมืองโคบรูกนะครับเราเดินเข้าไปดูกัน4ของการมาเที่ยวทริปนี้นะครับแล้วเราตื่นเช้าเพื่อจะมากินเบรคฟาสต์ของโรงแรมแล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ถนนเส้น112นะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นถนนที่สวยที่สุดของฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเราไปดูกันเส้น112นี่นะครับมีชื่อเต็มที่เรียกว่าคันกามังกัสไฮเวย์ครับเป็นเส้นที่เชื่อมต่อระหว่างเมืองลินคอล์นกับเมืองคอนเวย์ในรัฐนิวแฮมป์เชียร์นะครับสาเหตุที่เส้นนี้เป็นที่โด่งดังเกี่ยวกับความสวยงามของฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นเส้นที่มีจุดสต็อปจุดชมวิวอยู่หลายจุดมากเลยครับมีทั้งน้ำตกทั้งภูเขาแล้วก็โอเวอร์ลุกต่างๆมากมายครับเรามาถึงที่แวะจอดข้างทางนะครับเห็นมีเหมือนใกล้ๆลำธารไม่รู้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันเรากลับขึ้นรถนะครับขับต่อไปดูจุดต่อไปนะครับ